เอากลับบ้าน11ลูกค่ะรวมไหมคะไม่อะไรรวมน้องไม่เอาผักได้ไหมเอา5ลูกค่ะไส้รวมไม่เอาผักเหมือนกันรู้ไหมค่ะ那边真的爷爷给你的香料。好一个。ตั้งก่อนค่ะเดี๋ยวพี่ถ่ายกันอย่างละแบบค่ะ5ลูกไม่ใส่ขาอย่างละลูกไม่ใส่ขาตัวด้วยน่าจะตัวอยู่ไหนแล้วใส่กันเลยนะเอากินไหมคะไม่จะชอบ别的哎，这是章鱼小丸。哎，哪个好吃啊？
刚你想下蟹鸡鱼很难，香章鱼，你要这个。How much? This one how much? 买一桶100。哇，这个吗？啊。